น้ำป่าไหลบ่าน้ำป่าไหลบ่าที่ทางก็จะว่าลมผมปลาย่างมีปลาไหมจ๊ะมีปลาไหมจ๊ะน้ำป่าไหลบ่าน้ำป่าไหลบ่าไหลท่วมบ้านท่วมเมืองท่วมบ้านท่วมอันซาพ่อท่วมไปเบิดเลยบ่น่ะแค่ยนน้ำบ่ขังเนาะมีป่าบ่หำมีป่าบ่ป่าเขาบ่มีวะ จะไปยังไงกันล่ะเนี่ยน้ำท่วมแล้วเนี่ยตากับยายกับหลานจะไปยังไงกันเนี่ยน้ำเต็มคลองเลยไหนมาตะโคกไปมาบ้านเจ้าพี่ละไว้ไงบนตุ้มทั้งหลายเลยโอ้มาเป็นของแล้วบ้านเรื่องตู้แจ๊บเกิดกันเรื่องค่อยๆเรื่องปูนตกหักเลย